เที่ยวลืมบ้านซีรีส์อเมริกาใต้เข้าสู่ประเทศที่ 3 แล้ว นั่นก็คือชิลีประเทศที่ได้ขึ้นชื่อว่ายาวที่สุดในโลกเราเริ่มต้นกันที่เมืองซานเปโดเดออาทาคามาเมืองในทะเลทรายที่แห้งแล้งที่สุดในโลกตัวแทบไหม้แต่กลางคืนกลับหนาวและมืดซึ่งเหมาะกับการไปดูดาวสุดๆเขาบอกว่าตรงนี้เป็นที่มืดที่สุดในโลกมาที่นี่สิ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือการมาดูดาวและเราดันมาในช่วงวันหยุดยาวเงินก็หมดคนก็เยอะป่วงมากหาตอนนี้คือกดเงินไม่ออกไม่มีเงินซักกาชิเลียนเปโซแต่เป็นทริปที่ได้มิตรภาพใหม่ๆจนลืมไม่ลงกราเซีย Cheers ซานเปโดเดออาทาคามาเมืองนี้ตั้งอยู่ในทะเลทรายอาทาคามาที่ได้ขึ้นชื่อว่าแห้งแล้งที่สุดในโลกและอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 2,400 เมตรแม้จะแห้งแล้งมากแต่ที่นี่มีภูมิประเทศที่งดงามและแปลกตาสุดๆซึ่งสถานที่ที่เราจะไปเที่ยวในทริปนี้ก็จะมี Rainbow Valley Astronomical Tour หรือทัวร์ดูดาว Valley of the Moon El Tatio Geyser และ Laguna Seja ถึงซานเปโดเดออาคาเทมาแล้วค่ะทุกคนกว่าจะได้เช็คอินนู่นนี่นั่นนะคะครั้งนี้มาตรงนี้นอนโฮสเทลเพราะว่างงมากว่าที่พักทั้งเมืองเต็มตอนแรกเราคิดว่าอยากขออัปเกรดเหนื่อยอยากจะนอนแบบห้องส่วนตัวแต่ว่าเต็มแล้วดูโรงแรมที่เหลือคือแพงมากคือหลายๆหมื่นคือแบบโอเคฉันนอนบางเบดเหมือนเดิมได้ไม่มีปัญหาละตอนนี้ก็คืออยู่ตรงเหมือนดาวน์ทาวน์ของเมืองนะคะซึ่งมีแต่บริษัททัวร์ตรงนี้เราก็คิดว่าเดี๋ยวเรายังไม่ได้จองอะไรมาเลยเราลองเดินดูว่าเราจะไปทัวร์ไหนบ้างทำอะไรบ้างนะคะเมื่อกี้เจอคนฝรั่งเศสที่โฮสเทลเขาก็แนะนำว่าเขามา3 คนเขาเช่ารถคุ้มกว่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าขับเกียร์กระปุกได้ซึ่งเราขับไม่ได้ไงมันเยอะกว่าคูสโกอีกอะไรนะไม่ถึงบริษัททัวร์คือทุกห้องจริงๆเนาะช้อปปิ้งก่อนไหมเธอเดี๋ยวเข้าก่อนเลยตังก็ไม่มีนะตังตอนนี้ไม่มีตังเลยนะเพราะว่าไม่มีชิเลียนเปโซสักกระแดงอยู่เลยเดี๋ยวก็จะไปหาตู้กดอยู่แต่ร้านนี้รูดบัตรได้แน่นอนโอ้ยมันเป็นแบบมัลติแบรนด์ของไฮกิ้งนะคะตอนนี้คือร้อนมากแล้วก็แขนตุ่มขึ้นหนักมากจากที่โดนแมลงกัดงงเหมือนกันว่าทำไมเพิ่งมาขึ้นวะคือมันเป็นอาทิตย์แล้วเราหายแล้วอยู่ดีมันคือคันมากตอนนี้คือตุ่มขึ้นทั้งแขนแสบไปหมดนี่จะให้ดูของฝากจากมาชูปิชูนะคะไม่ใช่แค่แขนนะของฝากคือทั้งตัวแขน2 ข้างขา2 ข้างตัวลิ้นนะคะดุมากแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะก็กินยาแก้แพ้ไปตอนนี้คือเพชรคันมากต้องห้ามใจไม่ให้กินนี่เธอหมดแบบที่เธอทำหายทำของหายไปแล้วกี่อย่าง3 อย่างหมวกนี่น่าที่สนามบินยังไม่ทันใส่เลยเนาะใช่อันที่2ก็คือปลอกคอตกลงหายแน่ๆเราเหรอน่าจะลืมอยู่ตรงหลังจากฮอตสปริงเสร็จแล้วก็แว่นตาน่าจะหล่นอยู่บนรถพิมพ์ไปทางมาแล้วยังไม่ตอบฮอตสปริงมันหล่นได้ไงอะตอนถอดเหรอตอนถอดไงก่อนลงน้ำอะตอนแรกเราใส่ไงมันหนาวถูกปะล่ะใช่ก็พับแต่เราไม่มีกระเป๋าไงโอ้ความผิดฉันไหมอ่ะฉันเอากระเป๋าไปอ่ะไม่เป็นไรผ้ามันถูกฉันซื้อใหม่เธอแว่นมันแพงไม่เป็นไรนะนี่นะสภาพเจ็บไปหมดแล้วโอ้โหเมื่อไหร่จะหายกันรู้น้ำซื้อมากินนะแต่ไม่ได้กินแล้วตอนนี้เอามาถูตัวกันมากกว่าเราจะอยู่ที่นี่ทั้งหมดวันนี้ก็อีกประมาณ 4-5 วันนะคะว่าสุดท้ายเราจะบินไปซานดิเอโกตอนกลางวันก็คือสุดท้ายไม่นับเพราะว่าต้องออกแต่เช้าสนามบินห่างจากตัวเมือง1 ชั่วโมงกว่าค่ะแต่ซื้อของเมืองอีกก็อาจจะแพงนะแต่ว่าอาจจะมีสิ่งที่เราตามหาหรือว่าเป็น limited edition ใช่หลบความร้อนมากคือจะไปอุยูนี่จากเมืองนี้ก็ได้มันก็เหมือนเที่ยวย้อนกลับนะคะมีหมดมีทุกอย่างที่อยากได้ This is which one? Redstones. Okay. This one that we have in San Pedro. You see flamingos very close, some lizards, bears, something like this. Then you see the trophy hawker bicornio. This is an imaginary line around the world. That's why it's to take picture. Then you go to the redstones.
course. See these Yeah, it's views? really similar to Uyuni. Yeah, this is the Moon Valley. You see the big dune? Oh, dude. Wow. It's like this. And can we do the sandboard? No. Okay. No anymore. Oh, before Because- yeah, we can. you can do it, but no. Mm-hmm. Because example, I started like this and now it's here. Ah, It's impossible okay. to do it now. And it's a national park, so it's more difficult. Heartbeat like a digital watch. What's cool about being emotional? ยังไม่ได้กินข้าวเลย เพราะแต่วุ่นวายกับซักผ้า หาทัวร์ซึ่งไปถามมาแล้วแล้วก็ต่อมาแล้วด้วย แต่ว่าเดี๋ยวว่าเลือกได้แล้วว่าจะไปอันไหนคือเราก็ตั้งแต่ว่าจะไป4อันก็คือ ดูมาทุกเจ้าก็มีความคล้ายกันแต่อยู่ที่ว่าใครขายเก่งกว่านั่นแหละทุกคน ปัญหาตอนนี้คือกดเงินไม่ออก ไม่มีเงินซักกาชิเลียนเปโซ คืองงมากว่าชาร์จถ้ากด 8,000 ชิเลนเปโซคือ200กว่าบาทแพงมากเลยนะพอจะกดออกมาจริงๆบอกว่ากดไม่ได้มันเป็นบัตรต่างชาติ เอ้าไงอะเนี่ยแล้วคือตอนนี้มี2ออปชันเดี๋ยวจะเดินกลับไปที่บริษัททัวร์ขอให้เขามากับเราเลยมันบอกดิว่าคือต้องกดยังไงกับ2คือเดี๋ยวเราแลกดอลลาร์ประเด็นคือเครื่องมันไม่มีภาษาอังกฤษแล้วเน็ตตรงในเนี้ยห่วยมากทุกคนคือเดี๋ยวกลับไปที่บริษัททัวร์ให้เขามาช่วยดูกับ2ก็คือเราเอาดอลลาร์ที่มีแลกไปคือ เราอยากเก็บดอลลาร์ไว้ให้เยอะที่สุด เพราะว่าเราจะเอาไปใช้ที่อาร์เจนตินาค่ะ กดจากตู้ไม่ไหวนะอาร์เจนตายล้มละลายพอดี ตอนนี้เดี๋ยวให้เขาไปที่ตู้ ATM ด้วยละอันนี้แห้งกว่าไม่มีเงินเนี่ยคือหน้ากับปากแล้วตอนนี้กรอบไปหมดละ thank you ในแบงค์เขาพยายามจะช่วยนะก็กดไม่บอกอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหม A few moments later. สรุปได้เงินนะทุกคนจะได้จากไหน เอาตังค์ไปแลก ดอลลาร์ไปแลกเลทก็ไม่ได้ดีเลยเนาะ แต่ถ้าเทียบกับถ้าเธอต้องกดเราต้องเสีย$8ก็คือ $8บวกอีก100แต่ละครั้งของการกดด้วย 340กว่าบาทถูกปะแต่ถ้าเกิดเราต้องใช้กดเผื่อเราต้องกด2รอบอย่างน้อยๆแปลว่าเราต้องเสียค่ากด600กว่าบาทเราก็เลยเอาเงินไปแลกเรทต่ำกว่าบน Google ประมาณ200 บาทเท่าที่เราต้องใช้นะ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็คือเงินไม่พออยู่เดี๋ยวต้องกลับไปเอาเงินแล้วก็แลกเพิ่มแล้วก็ค่อยมาจ่ายเขาเพิ่มเงินไม่พอตอนนี้ก็เลยมากินเบอริโต้กินมื้อเย็นง่ายๆเลยแล้วก็จะรีบกลับไปโรงแรมแล้วโอเคทุกคนตอนนี้นะคะ แก้ปัญหาไปได้หลายอย่างเลย มาเที่ยวอเมริกาใต้ใจเย็นๆใจร่มๆค่อยๆคิด สำหรับคนที่ชอบวางตามแผนทุกอย่างเนี่ยก็เป็นการฝึกนะครับว่ามาเจอสถานการณ์แล้วก็ค่อยๆแก้ไป นี่เธอกำลังบอกฉันอยู่เหรอ นะ บอกทุกคนที่อาจจะเครียดเวลาท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบสุดท้ายอ่ะถ้าเรามีเงินอยู่แล้วอ่ะยังไงมันก็มีวิธีจ่าย ใช่ ถูกไหมอาจจะจ่ายแพงจ่ายถูกนิดหน่อย อืม เหมือนเมื่อกี้ถ้าสมมติเราไม่มีเงินเอาไปแลกไม่ได้ร้านปิดจริงบัตรเครดิตมันก็ได้ แต่ว่ามันก็จะชาร์จแพงหน่อย เขาก็ชาร์จหน่อย นิดนึง แล้วก็สุดท้ายเรากด YouTube ออกมาแล้วเมื่อกี้เราโพสต์ถามใน IG Story มีพี่มาตอบว่าเฮ้ยลองรีเซ็ตพินไหมเพราะเขากดได้อ่ะรีเซ็ตพิน เหมือน ได้มันจะแบบเออร์เลอร์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เหมือน ซึ่งโอเค เราอะซื้อทั้งหมด4ทัวร์เนอะเราจะอยู่ที่นี่4วันเต็มแล้วกัน ใช่ เราจะไปวันละทัวร์ก็คือเริ่มที่คืนนี้เลยก็คือไปดูดาว ถูกต้อง ซึ่ง เรา เรา จะมี อะ เทเลสโคปให้ด้วยสอง ก็ ตัว คือเดินช้อปปิ้งหลายที่เลยนะ แล้วเราก็พยายามถามว่าอันไหนออฟเฟอร์อะไรยังไง ซึ่งถามจริงๆ ราคาตั้งอ่ะแม่งตั้งแบบมั่วๆเลยสุดท้ายคิดออกมาก็คือใกล้เคียงกันทั้งหมดในทุกๆทัวร์ ตัวทัวร์เหมือนกัน ใช่ คือมีทัวร์ไปมูนแวลลี่มีทัวร์ไปที่นี่ที่นั่นเหมือนกัน แต่ว่ารายละเอียดข้างในอ่ะอาจ อา จะ จ แต จะ ก ต่า ต่าง ง กั กัน น เช่นทัวร์นี้อาจจะพาไปสปอตนี้ทัวร์นี้อาจจะมีอาหารแบบนี้ ใช่เราก็คืออยู่ที่ว่าใครขายเก่งอ่ะซึ่งคุณเดวิดแม่งขายเก่งมากเนอะก็เลยไปกับเขาก็ได้แล้วเขาก็ให้ราคาที่เรารู้สึกว่ามันดีที่สุด เจ้านี้คือให้ professional photo 4 รูปที่อื่นให้ 2-3พรุ่งนี้เราจะไปมูนวัลลี่ อืม แล้วก็อีกวันเป็นเรนโบว์ ครับ แล้วก็วันสุดท้าย ลากูน่าเซฮา สี่ ไม่ใช่เซฮายนะเซฮา 4 อันนะคะ ยังไม่รวมค่า entrance fee ของแต่ละอัน บางอันมีบางอันไม่มี ก็คือ 100,000 ชิเลียนเปโซ หนึ่งคือค่าทัวร์100,000ทั่วนค่าเข้าชมสถานที่ประมาณ 48,000 4,800 48,000 ใช่ ถามว่าจ่ายเงินครบยังเดี๋ยวไปจ่าย ยั คื ง นนี้ ก็คือไอ้เงินก้อนแรกที่เราไปแลกเนี่ยเรามาจำที่ต่างเขาไว้ก่อน ใช่ แล้ววันนี้ที่มาก็เป็นวันฮาโลวีนพอดีก็คือเด็กๆ น่ารัก นี่ข้างหลังนี่ มากทุกคน คือกลายเป็นไฮซีซั่นเฉยเลยเพราะว่าวีคเอนนี้คนก็คือออกมาเที่ยวกันเยอะเพราะมันฮาโลวีนแล้วเห็นกันน้องหมายเป็นชักกี้อยู่เลยอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ น่ารักมากโอเคเดี๋ยว
คือวันนี้ตั้งแต่ตี 4เนาะเหนื่อยมากอะยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยวว่าจะไปอาบน้ำพักผ่อนสักแป๊บแล้วก็เดี๋ยว3 ทุ่มมาเจอเขาไปดูดาวกันค่ะ อาจจะออกมาก่อนปะมาเดินดู มาดู น้องๆ บรรยากาศ สี ฮาโล สัน วีนดีกว่า โอเค Elsa Chewbaccaการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยจากเมื่อคืนว่าต้องไปดูดาวแต่ว่าไกด์ป่วยไกด์ที่ภาษาอังกฤษป่วยเราก็เลยขอเลื่อนนะคะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผนใหม่ค่ะ rearrange ใหม่ สลับกัน สลับกันนิดหน่อยเพราะไม่งั้นนะมันจะเหนื่อยมาก ซึ่งวันนี้ตอนเช้าเราก็เลยไป Rainbow Valley แทนเนาะอากาศดีเลยมองมากจ้าของเราตั้งแต่7 โมงเช้าแต่ว่ามันคือนอนโอเคเนาะโฮเทล โอเคไม่ยิ่งเลย โอเคดีอะเพราะว่า ไม่คิดเลยนะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทางที่จะไป Rainbow Valley นะคะ ขับรถประมาณชั่วโมงนึงอันนี้คือออกมาก็คล้าย กับที่เมื่อวานเรามาจากอูยูนี่เนาะ ๆ ใช่แต่เมื่อวานเราหลับไง แต่เราว่ามันเริ่มตื่นแล้ว มีถนนนะ คือที่ชิลีอะมีถนนแต่ถ้าเป็นฝั่งโบลิเวียก็คือออฟโรดเนาะต้องโฟร์วิวเท่านั้น โอเค เดี๋ยวเจอกันค่ะ เมื่อกี้นะคะเราเจอน้องวานาโคก็คือเป็นสัตว์เหมือนประจำถิ่นของที่นี่ จากที่เราอยู่ที่อูยูนี่เราจะเจอวิพูริยาใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าวานาโคเนี่ยมันจะอยู่ระดับ sea level จนถึง 3,500 เมตรส่วนน้องวิพูริยาจะอยู่ 3,500 เมตรขึ้นไปซึ่งวิพูริยาจะตัวเล็กกว่าวานาโคตัวใหญ่กว่า ก็คือน้องวานาโคที่เราเจอตั้งแต่ตรงเนี้ยเราจะเจอลงไปจนถึงพาทาโกเนียเลยเดี๋ยวดูที่พาทาโกเนียว่าเราจะเห็นน้องอีกหลายตัวไหมเพราะว่าเห็นบอกว่าตอนเดินอยู่ก็คือมีเยอะมากสรุปอาจจะมีการโดนต้มเล็กน้อยเกิดขึ้นเมื่อวานเขาเหมือนบอกว่าให้เราจ่ายค่าเข้าเลยกับเขาหรือไม่งั้นก็ซื้อออนไลน์ แต่ว่าวันนี้มาคนอื่นเขาก็ซื้อที่นี่ได้ แล้วเหมือนมัน 5,000 นะทุกคนสำหรับคนทั่วไป แต่เหมือนเราจ่าย10,000อะเมื่อวานแต่เหมือนเราจ่าย10,000อะเมื่อวานโดนต้มปะวะยังไงโดนต้มปะ ไม่รู้ว่าต้องกลับไปดู โดนต้มนิดๆหน่อย แต่เขาเขียนเท่ากันทุกร้านเลยนะ ๆใช่ปะค่าเข้าอ่ะ งั้นถ้าเกิดเขาต้ม ก็คือต้มทุกคน ต้มทุกคน แต่มันมีบางคนที่เพิ่งมาจ่ายไงมันคือยังไงอ่ะ ไปถึงแล้วต้องซื้อทัวร์คือต้องไปถึงแล้วค่อยจ่ายตังค์ถ้าเข้าอย่างเงี้ยเหรอ งงเหมือนกันแต่ว่าที่อื่นอ่ะเราจ่ายที่เข้าเลยไงแต่ว่ามีอันนี้อันเดียวที่เขาบอกว่าหรือเราจะซื้อออนไลน์มันราคาเท่ากันเมื่อวานนี้เขาพูดเดี๋ยวเราจะนับให้ดูนะว่ารอบเนี้ยเราโดนเสียค่าโง่ไปเท่าไหร่บ้าง ให้เป็นวิทยาทานสำหรับคน คนที่ อื่น จะมา เพื่อนคนอื่นที่จะมาเที่ยว วันนี้เราอยู่ที่เรียกว่า เยวาสเวน ไม่ใช่อะไรนะที่ต้องพูดเพราะว่าเดี๋ยวลืมจำชื่อไม่ได้เยาวาสเป็น นี่จะเป็นบริเวณที่เป็นหินเขาบอกว่ามันมีแบบ รู ภา ป พวิ่ง อืม มีการเขียนหรือสลัก ภาพสมัยก่อนของแบบว่ามนุษย์ยุคหินอะไรแบบนี้เนาะอ๋อนี่ไงเขาจะมีบอกไว้เลยนะคะว่าตัวอะไรตรงไหนไกด์บอกกูรอแล้วจ้าขอเสื้อแป๊บ It's actually a special place because we have signed the first petroglyphic that we can find here. Actually, it's 3,500 years old, okay? It's like 1,800 before Christ. คือภาพวาดตรงเนี้ยมันประมาณ 3,500 ปีมาแล้วเนอะ ใช่ เราก็เล่าให้ฟังว่าเหมือนมีอารยธรรมของบริเวณนี้เนอะ ที่ว่าเรียกว่าทิวานากุ ชื่อยากเหมือนกันค่ะ ใช่ก็คือเขาก็เก่าแก่กว่าอินคาแล้วก็แบบมาจากในป่าเนาะคือเขาก็เริ่มจากการล่าสัตว์เนี่ยแล้วก็ล่าข้างบนมันหนาวสัตว์มัน สัต หนี ว์มัน มา ก็หนีอ ใช่ อก ไหม มาข้างล่างคนที่ล่าเขาก็ตามมาเรื่อยๆแล้วเขาบอกเฮ้ยที่นี่คือที่ไหนงั้นแบบอากาศดีจังนู่นนี่นั่นงั้นกูปักหลักตรงนี้เลยละกันก็เลยมีอารยธรรมตรงนี้เกิด มัน ขึ้น เป็นเชลเตอร์ด้วยเวลาล่าสัตว์หรือว่าย้ายถิ่นฐานลงมาขยายถิ่นฐานลงมาอะไรเงี้ยเราก็เริ่มมีการแกะสลักรูปสัตว์ต่างๆเนี่ยลงไปบน หิน ประมาณศตวรรษที่14หรือ15เนี่ยก็คืออินคาก็เริ่มขยายได้ไม่นานเนาะหลังจากนั้นก็คือเป็นส ส เป เป น นแหละเข้ามาใช่
เด็ดต้น Muy ไม้ famosa. ดอกอะไรขึ้นมานะคะ Esta planta muy Hom. famosa aquí. I smell it Sí. ดี Ah, look. Mira, mira, prueben. มีความ Famoso ยูคาลิป Rica ตัส Rica ลาเวนเดอร์เขาบอกว่าเนี่ยคือริกาเป็นแบบพืชที่ดีที่สุดตั้งแต่รู้จักมาเลยสำหรับรักษาพวกปวดท้องโรคกระเพาะต่างๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่ตรงแค่เป็นมุมๆนะ เป็น ตรงนั้นมี มันเป็นมุมนี้เนี่ยพุ่มนี้แล้วก็พุ่มตรงนั้นริกา Next to you, let's find something better to. วานาโก้พูฟแน่เลย เต็มเลย Help the feeling that I get when I'm next to you. ¿Me entiendes? Los hombres, อัน no นี้ sé. ปิงโก riñones, เขาบอกว่า hierbas, agüita y ช่วยในเรื่องของแบบติดเชื้ออะไรอย่างนี้ได้ Bueno, ไกด์บอกว่ากินได้ muy buena. so we just put it in the hot water Yeah, in hot water. just yeah. that Yeah, only this. okay Way our phones go, Bonnie and ตอน Clyde. นี้รถบัสมาส่งอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือเขาบอกว่าตรงนี้ก่อนอันนี้มันเป็นน้ำออกมาจากรูเพื่อเราจะเข้าไปในถ้ำ1 ล้านปีที่แล้วปะ ใช่ประมาณ1 ล้านปีที่แล้วตรงนี้คือเป็นน้ำเราจะเห็นแบบเนี่ยเป็นร่องที่เป็นแบบร่องน้ำ เรา อะไร จริงๆมันก็เราว่าคือทางทวีปนี่แหละมันอยู่ใต้น้ำมาก่อนเนอะไม่ว่าจะจากที่เราเที่ยวมาทั้งหมดเนาะอูยูนี่หรือนู่นนี่นั่นนะพอเปลือกโลกมันเคลื่อนเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาก็สูงขึ้น สูงขึ้นใช่แล้วก็ตอนนี้ความสูง 3,400 แอบบอกว่าค่อยๆเดิน ให้เดินช้าๆ อาจจะเริ่มฟิลแบบแอลสูงนิดหน่อย ก็รู้สึกนะหายได้ลำบากทำไมฉันมันเซนตั้งเลยอะตอนนี้เลิกกินยาแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวก็คิดว่าโอเคแหละแป๊บเดียวโอเคเขาให้เข้าได้ทีละกลุ่มมันจะได้ไม่แบบแออัดเกินไปข้างในจะได้ถ่ายรูปได้ความสุขก็คล้ายๆแอนติโลปแคนยอนนะคะอัปเปอร์เป็นแบบร่องๆเข้าไป To chase it away, 'cause I'm and it's all because of you. Hey, what's gonna give you more time forever? มันสุดแล้ว เขาบอกว่าคนออกมาเมื่อกี้บอกว่าเดินต่อไปได้อีก ก็จะเป็นเหมือนเทรลเข้าไปในแบบซอกหินอะไรพออยู่ในร่มนี่คือเย็นเลยค่ะแดดนี่คือร้อน อากาศมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินน่าหายใจสบายเลย Someone new. I just close my eyes and think of you. สีแดงจากอะไร ไอรอนออกซิเดชัน สีเขียว สีเขียวคือ copper sulfate สีฟ้า copper oxide You see me with someone new, someone new, someone. ตัวที่เราเห็นเนี่ยขาวๆเนี่ นี่ ย สะท้อน มันเอาไปทำเป็น Pero ตัวเฟือก bajo presión. ใช่ มีแบบเป็นคริสตัลกับแบบเป็นพาวเดอร์ ที่อยู่บนพื้นนะคะ We got buried. No one can say, only time will tell. ให้ไกด์ถ่ายรูปให้คือขำมาก Ya, perfecto. Es muy hermoso. Sí, no, ahora hace calor. นาง Ahora ถ่าย hace ติด calor. นิ้ว Yo ตัวเอง a มา esta ด้วยนะ fecha แล้ว ya นางก็บอก prefiero ว่า Purilir, จะได้จำฉันได้ไง เห็นรูป Guati. โอ้นี่มันนิ้ว Que es ตัวไกด์ Purilir, porque ขับกากกันทั้ง está คน más grande y es el agua. A few moments later. คืนนี้เราจะไปดูดาวกันในที่สุดก็ได้ไปแล้วเขาบอกว่าคนแปลอะยังไม่สบายอยู่แบบว่าเดี๋ยวตัวคนที่ทัวร์ที่ขายบอกว่าเดี๋ยวไปด้วยเลยเดี๋ยวไปแปลให้เลย น้องชาย น้องชายไปด้วยเพื่อพวกเราเลย ทัวร์โดนเอาไปด่า ว่าที่ได้ทัวร์แล้ว โดนเทใช่เดี๋ยวตอนนี้สิ่งที่ต้องแวะก็คือตู้ ATM แวะมาทุกวันละหลายรอบผู้ที่นี่กดเงินได้แค่ครั้งละ200,000ชิเลนเปโซเก็บค่าฟรี 8,000 ค่าจากธนาคารที่ไทยอีก100 บาท กดไปไม่รู้กี่ ทำไมต้องกดนะครับวันนี้ มันมีปัญหาอีกแล้วว่าเราอาจจะจองตั๋วจากซานเตียโกไปเพอร์โตนาตาเลสซึ่งก็คือพาตาโกเนียจองไม่ได้ตั้งแต่อยู่ไทย ลองมาหลายวันมันก็ไม่ได้ วันนี้ก็เลยขอยืมคอมลุงที่โฮสเทล เพื่อแบบเซิร์ฟเวอร์ชี้ดีมันต้องได้แล้วแหละ ปรากฏว่ามันก็ได้ แต่ว่ามันจ่ายเงินไม่ได้เพราะว่ามันบัตรเรามันไม่ได้อีกอ่ะ มันตายตอนหน้าจ่ายเงินทุกทีเลยอะ ใช่ทุกครั้งจน ครั้งแรก เว็บมันล่มเว็บมันค้างจนราคามันเปลี่ยน ครั้งแรกเราจองแล้วต้องจ่ายเพย์พอ เกือบจะได้แล้ว กดเข้าไป ให้กรอกที่อยู่กรอกเสร็จบอกว่าไม่สามารถ verify ได้ คือวุ่นวาย ไม่ได้อี มาก ก เราก็เลยต้องให้ลุงที่โฮสเทลช่วยแล้วก็เพื่อนร่วมห้องของเราโมริซิโอซึ่งเขาเป็นคนชิลีพอดี อืม เ
คือเขาน่ารักมากว่าเขายอมใช้บัตรเครดิตเขาจ่ายให้เราอะคือแบบไม่เคยเจออะไรแบบเนี้ยคือมันมีทางหนึ่งว่าถ้าจะจองเองก็คือจองผ่านพวกเว็บ Skyscanner Kiwi ซึ่งราคานี้บวกอยู่ประมาณ100 USD ใช่ แพงมากท้ายก็คือจากสกายก็เลยเปลี่ยนเป็นลาแทมราคาพอๆกันเนอะไม่ แต่ ต่าง ออ กั ก น เช้าขึ้น แต่ออกเช้าขึ้นชั่วโมงหนึ่งก็คือ ตี ตีห้า 5 แต่ก็ไม่เป็นไรเอาให้มันได้แล้วกัน ด่านต่อไปคือรถบัส รถบัส ตอนนี้ ใช่เดี๋ยวยังเหลืออีกอันนึง มี option ก็คือรถบัสที่จะนั่งจากซานเปโด อ่า ไปคารามาเพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องบินไปซานดิเอโกยังจองบัสไม่ได้เลยเว็บหมุนตลอดเลยตอนนี้ จะจ่ายเงินก็ยังไม่ให้จ่ายไม่อยากได้เงินจากฉันใช่ไหมเนี่ยฮะ บินวันนี้เราใช้เวลากันไปประมาณ2 ชั่วโมงกว่า เหนื่อยมากเราก็เลยทำอาหารเย็นเลี้ยงเขา ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำอาหารกลางวันเลี้ยงเขาอีกรอบโอเคกดเงินก่อนนะทุกคนในนี้คงอัดไม่ได้ค่ะ A few moments later. โอเค เดี๋ยวไปดูดาวกันค่ะ คืนนี้ไม่รู้ว่าจะถ่ายบล็อกแล้วมันจะเห็นอะไรไหมแต่เขาบอกว่าทัวร์เนี้ยจะให้รูปคนละ4 ใบก็เดี๋ยวแปะรูปให้ดูนะคะมันไม่มีแสงมันน่าจะมืดมากอาจจะบล็อกไปก็ไม่เห็นอะไร ถ้าไม่ได้มีอะไรก็เดี๋ยวแปะรูปให้ดูค่ะ เขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็น ที่ จุด ที่ ที่ มื มื ด ดที่สุดในโลก มันมีหลายจุดในโลกแต่ว่าที่นี่เป็นติดท็อปว่ามาที่นี่สิ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือการมาดูดาวทุกคนจะมาดูกันว่าไกด์เขาจะชื่อเราว่าอะไรทั้งทัวร์สเปนหมดยกเว้นเรา2 คนหน้าเด็ก Alexander Choti Page, โชติเพช Tailandia. ซีไทยแลนด์เกียแบงคอก yes Ignacio Rodríguez. โชตี โชติเพชจบเลย ทุกคนเลยที่อโชตินะ เรามาถึงที่ที่เขาจะให้ดูดาวแล้วนะคะคือเขามีกล้องดูดาวให้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้ทุกคนตอนนี้ทุกคนมานั่งรอมงกันเดี๋ยวให้ดูรูปแล้วกันทุกคนมันถ่ายยาก Yeah, it makes me wonder. Ooh, it makes me wonder. สภาพต่อจากเมื่อวานโดยสิ้นเชิงโอ้ใครสายถ่ายแลนด์ต้องมาเนี่ยที่นี่สวยจริงสภาพต่อจากเมื่อวานโดยสิ้นเชิง-8สุดคือมันซื้อทัวร์เพิ่ม เพราะว่าเขาบริการดีมากเขาบอกว่าเกเซอร์เนี่ยถ้าไม่มาที่นี่มันไม่ได้นะก็ต้องมาซื้อทัวร์เพิ่มกับมิสเตอร์เดวิด Anything you guys need, we can help you out. จากที่ซื้อทัวร์เพิ่มเมื่อวานนะตอนนี้ก็มาที่ไหนนะคะ เกเซอร์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก อันนี้เป็นเดอะมัสที่ต้องมาซึ่งเราเลือกที่จะไม่มาตอนแรกแต่มันก็ยิ่งใหญ่อลังการจริง อันนี้คล้ายๆที่อูยูนี่เนาะแต่ว่าใหญ่กว่าเยอะ ดูเขาเป็นเหมือนแบบบ่อผุดเลยอะคนเยอะน่าจะเพราะว่าช่วงนี้เป็นวันหยุดเทศกาลของคนชิลีด้วย ทั้งขั้นนะครับ มีเราแค่2 คนอีกแล้วที่พูดภาษาอังกฤษไปเราเดินตามไกด์ไปไกด์บอกว่าไปดูข้างในก่อน อย่าเดินห่างมากนะเด็กๆ น้อง2 คนที่มาทัวร์เมื่อวาน You're keeping me on. Yeah, I'm strapped in, stuck in a song. You can't ๆ turn โอเค on. แดดมาแล้วค่ะเมื่อกี้เขามาอธิบายให้เราฟังว่าทำไมมาถึงเกิดเกเซอร์ขึ้นมาได้เกเซอร์คืออะไรมันเกิดจากแมกมาที่อยู่ ข้างใต้เปลือกโลก มันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงมันก็จะมีทั้งน้ำของแข็งแล้วก็แก๊สอะเวลาเกิดขึ้นอุณหภูมิมันสูง มันก็จะลอยตัวขึ้นที่สูง เวลามันเจอโพรงหรือที่เขาเรียกว่าฟิชเชอร์ ใช่ใช่ มันก็จะมุดออกมาอะไรเงี้ย บางรูที่เป็นโพรงเล็กๆเนี่ยมันจะมีแต่แก๊ส แต่อย่างข้างหลังเราเนี่ย มี ที่เป็นอันใหญ่ๆ ด้ เนี่ย วย คือเป็นน้ำออกมาเลย แล้วก็มีแร่ธาตุออกมาด้วย ทีนี้พอมันออกมาแล้วเนี่ยน้ำก็จะระเหยออกไป แต่ว่าแร่ธาตุอะครับมันก็จะก่อกันเป็น รวมกัน เหมือนภูเขาเล็กๆ เป็นโวลเคโนเล็กๆที่ตะกี้เขาเรียก มันขึ้นมาเยอะมากเลยจะให้ดูว่าเมื่อกี้คิดว่ายังไม่เยอะขนาดนี้ละตอนนี้ก็คือยืนไปยืนมาโอ้โหมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ มันอุ่นนะคือมันไม่ได้อุ่นขนาดนั้นแต่มันก็คือ อุ่นกว่าที่เราอยู่ อุ่นกว่าตอนเนี้ย
อันนี้เขาให้มาดูอีกอันหนึ่งเป็นอันใหญ่เอ้ยสวยดีนะแต่หนาวจังเลยอะทำไมเกเซอร์ทุกที่มันต้องหนาวอะถามไกด์ก่อนเมื่อกี้เพชรถามเขาแล้วว่าเฮ้ยทำไมเกเซอร์มันต้องเย็นทุกทีเลยคือเขาบอกว่าแก๊สที่จะพุ่งขึ้นมาได้ขนาดเนี้ยมันต้องอาศัยความเย็นมากยิ่งเย็นมันก็ยิ่งพุ่งได้เยอะคือข้างล่างเนี่ยมันยิ่งเย็นกว่านี้อีกนะคะที่จะมีแรงดันขึ้นมาได้ขนาดนี้เนี่ยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราต้องมาตอนเช้าตอนที่มันยังเย็นเพราะถ้ามาตอนบ่ายอ่ะควันมันจะแบบฟองต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้สูงขึ้นมาขนาดนี้ตรงบริเวณนี้นะคะก่อนหน้านี้เคยเป็นฮอตสปริงมาก่อนแต่สุดท้ายเขาตัดสินใจที่จะปิดอุณหภูมิข้างล่างประมาณ80 กว่าองศาก็แบบอาจจะไม่ได้ปลอดภัยสำหรับการที่จะลงไปแช่ไม่รู้ว่ามันจะแคร็กหรือจะเกิดอะไรขึ้นไหม แคร็กแล้ว อ๋อมันแคร็กแล้วด้วย แคร็กไปแล้วตอนนี้ก็คือมีเกเซอร์มาโผล่ อ๋ ข้าง อ ๆเนี่ย โอเคคือมันแคร็กไปแล้วเกรเซอร์ก็เลยมาโผล่ก็เลยแบบเป็นบ่อทิ้งร้างไว้นะคะไม่มีให้แช่อีกแล้ว So this is all the glacier or Yeah, that's the main part of the geothermal field. But uh, if you look at the distance, you have oh up on the hill. up on the hill, and if you go here, it's not visible, but to that side, you also have a lot of presence. Ah, And we're coming back from the road. Take a look to your left. There you're going to see them. okay. So from now we are going to have a breakfast, right? Yeah. Yeah, Now okay. we're going to have a breakfast. Okay, I'm perfect. starving, so Yeah, me too. มันบ่อน้ำเดือดดิไม่ใช่โลกบะหมี่ไหมอ่ะ Baby, we're children of summer. We're meant to be free. It's hot. It's not warm. อู้แต่ทำให้มือมีชีวิตกลับขึ้นมาเลยอ่ะว้า A few moments later. มื้อเช้า โรตีใต้ชานมอ่ะมันคือแบบ nutritious for the day. Yeah. บ่ายนี้ยังมีต่อนะคะ เราจะไปลากูน่าเซฮากันจะไปเล่นน้ำบอกว่าที่นี่เหมือนเดซีเลยก็คือไม่ต้องว่ายลอยเลยค่ะ เสร็จก็ไปได้ ตลกอีกแล้ววันนี้ก็คือเงินหมดใช่ไหมเมื่อคืนเขาจ่ายค่าทัวร์ไปหมด ก็เลยว่าคือเรายังขาดอีกสิบที่จะต้องจ่ายค่าเข้า ใช่ ก็เลยว่าเดี๋ยวก่อนมาเจอเวลานัดเนี่ยเดี๋ยวกดเงินเอาตู้ ATM เงินหมดทุกตู้ค่ะตอนนี้ไม่มีเงินแล้วในมือขอบคุณเดวิดมากที่ให้ยืมมา เดี๋ยวเย็นนี้เพราะว่าเขาจะมาเติมเงินแล้วก็ได้คืนเงินเดวิด A few moments later. ถึงแล้วนั่งรถมาประมาณ25 นาทีจากในตัวเมืองซานเปโดรนะคะ เขาจองไว้ บ่ายสามตอนนี้กี่โมง 2:59 โอ้โหเป๊ะเวอร์เราแนะนำว่าถ้าใครอยากมาลากูน่าเซฮาวันแรกที่มาถึงอ่ะให้ถามเลยว่าแบบมันมีว่างวันไหนบ้างเพราะว่าทัวร์เขาก็ต้องบุ๊กสล็อตที่มันว่างของที่นี่เพราะเขาจำกัดคนเข้าให้เป็นรอบที่เล่นน้ำนู่นนี่นั่นนะคะ So when the people discovered this and all this life is on the way to the lagoon, the people start to protect this area. Hello, people. Yeah For you. love you But the both lagoons are like twins. The Sehar Lagoon and the Stone Lagoon, where we're gonna have our experience. The Bata Lagoon has like 300 grams of salt per liter of water. For that you can float without problem. That means don't jump into the water. Just walk. Because if the water touch your eyes, Oh. my god. Okay Just follow that. After that, we're gonna be ready to be like a sushi or a good ceviche. ว้าวว้า ไกด์วันนี้ตลก ไกลวันนี้ตลกจริงเขาบอกว่าต้องเงียบแล้วเดี๋ยวฟามิงโกหนีไปอะไรห้ามเสียงดังเดี๋ยวฟามิงโกหนี You came along, couldn't look away. Somehow you turned my life. เอาล่ะถึงแล้วนะคะ
ามทาครีมอะไรทั้งสิ้นนะคะ เมื่อกี้คือเขาบอกเลยว่าให้ทามาให้เสร็จก่อนให้พวกครีมกันแดดถ้าอาบนี้เห็นเขามาทาที่นี่อ่ะก็คือเขาไม่ทากรุ๊ปลงเลย มันต้องให้เวลาเหมือนครีมกันแดดมันดูดซึมเข้าสู่ผิวหนังเรานะคะไม่ใช่ทาไปเนี่ยแล้วมันยังไม่ซึมมันก็จะเป็นปัญหาทำให้ระบบน้ำหรือสภาพของน้ำมันเปลี่ยนไปได้ทุกคน Other thing, don't jump into the water because if you jump, the water gonna touch your eyes and you're gonna remember this till the next year. Avoid the water into your eyes. Other thing, when you stay out from the lagoon, don't dry your body with the towel or your towel is gonna be full of salt. Enjoy the sun. You can access to the lagoon without sandals, nothing. With the glasses you can, but without sandals. You can leave the sandals in the border. And don't think, just go into the lagoon. โอเคทุกคนกล้องคือไม่สามารถลงน้ำได้โกโปรบอกว่าต้องมี protection เพราะว่าเกลือมันเค็มมากเดี๋ยวพังเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปให้นะคะ ชุดเพชรก็คือเป็นชุดออกกำลังกายว่าเรียกว่าชุดว่ายน้ำมานี่ทุกคนเป็นเกลือหมดเลยดูโอ้โหกระดำกระด่างมากอย่างกับเป็นกิ้งก่าเนี่ยคือกระดำกระด่างมากตอนนี้คือเขาบอกว่าน้ำในนี้1 ลิตรมีเกลือ300 กรัมคือมันเข้มข้นมากคือมันเป็น2 อันที่หยุดแบบคู่กันพอดีนะจริงๆแล้วจะต้องเป็นลูกโป่งหรือเราจะลองหาคลิปให้ดูนะคะเราก็จะได้เห็นว่ามันเป็นเหมือนลูกกระตา2 อันจริงๆก็คือเหมือนหนองน้ำนั่นแหละอันนี้ไม่น่าเล่นได้ดูแบบมือๆลึกๆดูน่ากลัวกว่าเมื่อกี้เสียงลมน่าจะดังมากตอนนี้เขาให้ปาร์ตี้กินพิสโก้ซาวเวอร์กันแล้ว Somebody take 2 glasses, I don't know why. Can you share one? Yes, yes, we can you share. Want pisco sour or you want juice? Pisco sour. Yes, pisco sour. Gracias. Cheers. เขาให้ทั้งขวดเลย ก็คือไม่มีแก้วไปทั้งขวดเลย Try the olives as well. The olive. Are local olive from the north of Chile. โอเค ดูเหมือนองุ่นนะ อ่ะกัด ¿Mani va a comer también? ¿Cómo? ¿El mani? Ah, sí. ก็คือโอลีฟแหละแต่ว่าเราว่ามันกินง่ายนะมันไม่ได้รสแบบโดดเกินอ่ะอันนี้พิคเคิลลองลองI like pickle A few moments later. ไก่เมาแล้วตอนนี้ Drunk now. You drunk ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินเมืองคารามาแล้วเนอะก็คือซานเปโดรอ่ะเขาไม่ได้มีสนามบินแล้วก็นั่งบัสมาประมาณ1-2 ชั่วโมงแล้วก็ต่ออูเบอร์มาถึงสนามบินนะคะเพื่อที่เราจะไปซานเตียโกต่อก็เป็นซานเปโดรประมาณ 4-5 วันเนาะมาถึงวันที่31ก็คือเป็นวันฮาโลวีนพอดีน่ารักมากเลยเนอะว่าเด็กๆเขาก็ฉลองฮาโลวีนแต่งตัวมาเล่น Trick or Treat กันซึ่งซานเปโดรทุกคนก็คือเป็นเมืองที่ต่อจากเราจบทัวร์อูยูนี่แล้วก็ให้เขามาส่งรอบนี้พวกเราก็คือไม่ได้จองอะไรมาก่อนซึ่งเรามันดีมากการมาเที่ยวอเมริกาใต้อย่าจองมาก่อนเราก็ค่อยๆมา explore ว่าเขามีบริษัททัวร์อะไรเราอยากจะไปที่ไหนอะไรบ้างเนอะก็คือเข้าไปถามเลยใช่ไหม ตอนแรกเราเลือกไป4แล้วเรามาซื้ออีก 1ดีๆต่างก็คือโดนล่อซื้อโดยผู้ชายแล้วก็คือเธอเราอยากไปอ่ะแล้วก็เอาเงินทั้งหมดที่มีจ่ายไปหมดไม่มีเงินเลยจ้าทัวร์แรกคือ Rainbow Valley ไปดูที่พักแรมของชาวอินคาหรือชาวเผ่าต่างๆที่เดินทางผ่านมาในย่านนี้เขาก็จะแกะสลักหินอย่างเงี้ยเป็นรูปสัตว์รูปความเชื่อรูปลามะ Rainbow Valley จริงๆแล้วคือมันเป็นหุบเขาแหละที่มันมีหลากหลายสีสันแร่ธาตุอ่ะแล้วก็ระหว่างทางก็จะมีพวกคริสตัลที่เขาบอกว่าบางอันน่ะเอามาทำเป็นเฟือกอย่างเงี้ยไม่ได้หวือหวามากนะสำหรับเราถ้าเทียบกับทัวร์ทุกอันที่เดี๋ยวเราจะไปวันต่อมากลางคืน 3 ทุ่มเราก็ไปดูดาวกันสนุกไหมสนุกนะคือเราอ่ะไม่เคยดูอะไรแบบเนี้ยคือมันเหมือนแบบเราไปท้องฟ้าจำลองแล้วเขาอธิบายให้ฟังแต่อันนี้คือแบบของจริงไง
ใช่ไหมแล้วเขาก็แบบเปิดให้ดูซึ่งซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้อะ ไม่เหมือนกัน ดาวก็จะไม่เหมือนกัน ใช่ ตื่นตาตื่นใจมากคือดูอยู่แล้วแบบเขาบอกว่าเนี่ยคือแซตเทอร์ไลท์กำลังวิ่งผ่าน มันเห็นชัด หาง มาก แมงป่อง ที่ชอบมากนะ ตอนที่ได้ส่องกล้องอ่ะแล้วเห็นดาวเสาร์แล้วมันมีวงแหวน อันนั้นน่ะคือรู้สึกเจ๋ง เขาก็มีบอนไฟให้ด้วย แล้วก็ถ่ายรูปให้ด้วย ใช่ ซึ่ ได้ ง คนละ4รูปนะทัวร์ของ ใช่ อาทาคามาซูมเนี่ยคืออีกวันหนึงก็คือไฮไลท์เลยเนอะเป็น Valley of the Moon อันเนี้ยคือเป็นอันที่เพจเห็นรูปแล้วทำให้อยากมาซานเปโดเลยมันเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งอะรถเข้าไปก็คือตื่นตาตื่นใจมากๆแล้วอะเรารู้สึกว่าเราชอบไกด์ด้วยเขาค่อนข้างน่ารักแล้วก็พาเราเดินเทรลพาเราเดินอันไกลด้วยนะไม่ใช่เดินอันสั้นที่แค่จุดถ่ายรูปคือเราได้แบบไฮกิ้งจริงๆอะ เดินเข้าไปถึงปุ๊บมีมิราดอร์ที่เราไปคือ1ป่ะ ใช่ 2นี่คือเหมือนช็อตคัท ช็อตคัท ขึ้นไปเลย ใช่ ขึ้นไปดูจุดที่เป็นแบบไฮไลท์เป็นดูนทรายมากวันนั้นจริงๆเราเหนื่อยจะไม่ได้เดินเยอะนะ แต่ว่า tracker คือบอกว่า 13,000 สเต็ป ส่วนวันต่อมาอยู่ดีๆตังก็บอกว่าจะไปดูเกเซอร์เย็นนั้นกลับไปก็คือจองเลย ไกด์คนนั้นนั่นแหละ ที่พาไปดู Valley of the Moon อ่ะบอกว่าเนี่ยเกเซอร์ต้องไปจองทัวร์เพิ่มกับเดวิดนะครับ เดี๋ยวขึ้นโลก อาทาคามาสูมมันคือนางน่ารักมากอ่ะรู้สึกว่าแบบเราประทับใจบริษัททัวร์นี้นะ ใช่ แล้วเราก็จ่ายเงินหมดกระเป๋าไปเลย ตอนแรกที่กดออกมาแล้วเผื่อไว้ก็คื กะว่าเงินเหลือสบายๆแล้วเหลือ0ไม่มีเงินแล้วอ่ะก็เกเซอร์ก็คือเขาบอกว่ามันไม่เหมือนกับที่อูยูนี่มันยิ่งใหญ่กว่าคือแต่ตี 5คือแบบง่วงมาก แต่ขับไปไกลอยู่นะชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็มันใหญ่กว่าจริงๆอ่ะ หรือว่ามันต้องมาตอนเช้าเพราะว่าอุณหภูมิยิ่งต่ำมันก็ยิ่งพุ่งสูงแบบเห็นเลยว่าแดดออกอ่ะคือควันหายไปเลยเนาะเขาก็พาขับรถส่องสัตว์เห็นทั้งฟลามิงโกมีคุณย่าเห็นฟ็อกซ์ด้วยแล้วก็นกต่างๆพาไปดูแคคตัสก็กลับมาประมาณเที่ยงๆนะทัวร์นี้ แล้วก็กลับมาถึงก็ทำกับข้าวกินแป๊บเดียวเตรียมตัวออกลากูน่าเซฮา ลากูน่าเซฮาอันนี้ ก็คือทัวร์ที่ ส่วนที่ 5 นี้คือทำพวกเราตัวไหม้หน้าลอกเลยนะเพราะว่าเราจะได้ไปเหมือนเล่นน้ำในลากูนกันมันเค็มมากเกลือมันแบบปริมาณค่อนข้างเยอะก็คือลอยตุ๊บป่องกันเลย 5ก็อันเนี้ยตอนแรกเราเข้าใจว่าเสียค่าตั๋วเข้าลากูน่าเซฮาปรากฏว่าที่เสียค่าตั๋วคืออีกอันหนึง ใช่ อันนี้คือ นั้นเฉยๆอ่ะ เพราะเราจ่ายตังค์ไปหมดแล้ว แล้วตู้ ATM ทั้งเมือง ทุกคนคือมันบ้ามากว่ามันเป็นช่วงวันหยุดแล้วคือตู้ ATM ทั้งเมืองมันประมาณ5ตู้เงินหมดทุกตู้ทั้งวันก็คือไม่มีเงินไม่มีใครกดเงินได้เลยแล้วเราก็ไม่มีใช่ไหมแล้วมาขอยืมคุณเดวิดมากะว่ากลับมามันต้องกดได้แล้ว มันยังกดไม่ได้สุดท้ายเราเลยต้องปาเธอเขาด้วยเบียร์10 ขวด เอากลับมาส่ง จบแบบแฮปปี้เอนดิ้งนะคะแล้วก็โรงแรมที่เราพักคือรอบเนี้ยตอนแรกเราก็งงว่าทำไมมันแพงมากเลยว่าเมืองเนี่ยที่พักปรากฏก็คือฮอลิเดย์ ใช่ พอดีคือ มัน โฮ ก็ ส เลย เท เต็ ล มหมดเลย ที่เรานอนอ่ะเรานอนบังเบส4 เตียงเนาะตกคนละประมาณ1,000ได้มั้งต่อคืนอ่ะก็ไม่ได้ถูกอ่ะ ไม่ได้ แล้ว ถูก คือเราดูที่เป็นโรงแรมเลยอ่ะคือราคาคือเป็นคืนละเป็นหมื่นไปหมดเลย อืม แพงมากแต่โฮสเทลวันเนี้ยคุณลุงที่เป็นรีเซพชันอะไรเงี้ยคือน่ารักมาก ลุงทำทุกอย่างที่นี่ ทำทุกอย่างจริง รีเซพชันตีตารางเปิดเพลงทำกับข้าวมื้อเช้า ใช่ บางวันก็มาจัดเตียงให้เองด้วย ใช่ คือลุงทำทุกอย่างจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าการได้มานอนโฮสเทลแบบนี้ก็ดูเปลี่ยนบรรยากาศบ้างแบบเราได้อินเตอร์แอคกับคนในห้องเนอะ แล้วเขาก็คือช่วยเราจองตั๋วเครื่องบินไฟล์ถัดไป เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์แล้วก็บัตรเครดิตพวกเรามันใช้ไม่ได้ รู้สึกดีว่าทริปนี้พอมาเราได้เจอคนเพิ่มได้มิงเกิลกับคนเพิ่มสนุกเนอะมันเราว่ามันคือเสน่ห์ของทวีปนี้เลยว่ามันต้องค่อยๆไปค่อยๆถามค่อยๆหา ซึ่ง แบบนึง ซานติเอโกที่เรากำลังจะไป เราก็อาจจะมีโอกาสไปเจอรูมเมทเรามาริซิโอ ใช่ หรืออีกคนที่เป็นคนที่เราเจอในทัวร์ ใช่เขาให้คอนแทคไว้เขาบอกว่าถ้ามาถึงเราให้บอกเขาว่างเขาจะพาไปเที่ยวโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันซานติเอโกขอคิดก่อนว่าจะถ่ายหรือไม่ถ่ายคือรู้สึกว่า ต้องการพักผ่อนต้องการฟื้นฟูร่างกายก็อาจจะเป็นคลิปสั้นไปนะคะอาจจะเจอกันทีก็คือพาตาโกเนียบ๊ายบายเหมือนไม่ได้อยู่บนโลกอะตอนเนี้ย ให้จินตนาการว่าหินเหมือนอะไร จินตนาการอะไรเนี่ยซานติอาโกเนี่ย เขาเรียก ขอไปต่อ หิวค่ะหิวก็บอกบอกเลยว่าแบบ Amazing มากที่เขาบอกให้เงียบใช่ไหมเพื่อที่ว่าเราจะได้ยินเสียงการแครกของหินข้างหลัง